วัสดีค่ะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะของการตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าก็เป็นต้นยางพารานะคะปลูกไว้ประมาณสัก 8-9 ปีได้ค่ะช่วงนี้ทั้งลมทั้งฝนแถมมีพายุด้วยนะคะเคยมีหนังตัวอย่างแถวบ้านนะคะโดนไม้ตีหลังคาถึงขั้นสุดค่ะทางการก็จะต้องมาจัดการหาซื้อกระเบื้องอะไรนะคะก็กลัวว่าปัญหาจะเกิดขึ้นค่ะเป็นไม้ยางพาราที่เราสามารถนำไปขายตามโรงงานได้นะคะอายุก็ประมาณ10 ปีได้ก่อนที่จะเลื่อยหรือว่าตัดนะคะก็จะมีการวางแผนค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กับบ้านมากเลยค่ะก็มีการวางแผนเอาเชือกขึ้นไปผูกที่เกือบจะส่วนปลายของต้นยางพารานะคะเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้โอกาสที่จะโค่นใส่บ้านเปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะก็จะมีน้องเขาเก่งเรื่องการปีนต้นไม้นะคะมาช่วยกันค่ะช่วงนี้ฝนตกแถมทั้งพายุด้วยนะคะกลัวรักต้นไม้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รักแต่ก็ทั้งกลัวด้วยก็ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะตัดสินใจที่ว่าจะต้องโค่นดีกว่าที่เราจะต้องมาซ่อมบ้านของเรานะคะก็เป็นเรื่องยากกับการตัดสินใจโค่นก็จะมีการเอาเชือกขึ้นไปผูกที่ปลายดีที่วันนี้อากาศไม่มีฝนนะคะก็สะดวกหน่อยค่ะท่านสังเกตเห็นใช่ไหมคะจะมีบ้านขนาบอยู่ทั้งสองข้างเลยด้านนี้ก็บ้านฝั่งโน้นก็บ้านการโค่นก็จะยากก็จะมีคนช่วยดึงนะคะค่ะก็เป็นการจัดการกับต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านของเราค่ะก็ไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะคะแต่เป็นการหาทางออกให้กับบ้านกับปัญหาที่จะตามมาถ้าหากว่าพายุเกิดขึ้นกลางคืนไม้ค้นใส่บ้านจะเสียทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตก็ว่าได้นะคะก็เสียดายก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมน้องเขาลงมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ